สายันสวัสดิ์ครับคุณผู้ชมวันนี้ผมจะมาพูดคุยสนทนากับคุณผู้ชมกันเรื่องแลนด์สไลด์คุณผู้ชมก็คงจะได้ยินวาทกรรมแลนด์สไลด์มาเยอะแยะมากมายวันนี้ผมจะพูดถึงแลนด์สไลด์ในมุมของผมในรายการ The Overclaim ก่อนอื่นเลยนะฮะเราจะไม่ได้กล่าวย้อนบริบทของแลนด์สไลด์อะไรไปเยอะมากๆผมได้ทำสรุปบทความคิดเห็นบางอย่างเกี่ยวกับแลนด์สไลด์ใน Instagram ของผมเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพไว้ตรงหน้าจอถ้าคุณผู้ชมอยากจะพอสดูก็เชิญตามสบายครับหรือว่าถ้าไม่อยากพอสดูผมจะทิ้งลิงก์ไว้ในคำอธิบายคุณผู้ชมสามารถกดเข้าไปอ่านแล้วก็จริงๆแล้วมันมีคำผิดเล็กๆน้อยๆนะฮะแล้วก็ตอนนี้เราก็ไปแก้อะไรมันไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นก็นึกซะว่ามันเป็นคล้ายๆกับเกมจับผิดภาพเกมฝึกสายตาเกมฝึกสมองอะไรแบบนี้ถ้าสมมุติว่าคุณผู้ชมเจอแล้วว่าจุดผิดเนี่ยมันอยู่ตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์มาให้เบเซอร์เฉลยได้ที่ใต้คอมเมนต์ของคลิปนี้หรือว่าจะ Instagram Post นั้นก็ได้ตามสะดวกเลยครับแลนด์สไลด์ในบริบทของสังคมปัจจุบันเนี่ยมันมีเพื่อปิดสวิตช์สวซึ่งเอาจริงๆแล้วถามว่าเราเนี่ยเห็นด้วยกับการที่พรรคการเมืองพรรคหนึ่งถือครองพื้นที่ส่วนใหญ่ในสภาสสมันโอเคจริงๆหรือเปล่าเอาจริงๆใจลึกๆมันอาจจะไม่โอเคแต่ว่ามันอาจจะเป็นความเป็นไปได้หนึ่งที่จะสามารถปิดสวิตช์สวแล้วก็สร้างความเป็นไปได้ใหม่ๆในการเมืองไทยได้เอาล่ะถ้าสมมุติว่าพรรคการเมืองพรรคหนึ่งผมขอเรียกมันว่าพรรคพานแดงแล้วกันนะฮะพรรคพานแดงเนี่ยอยากจะได้แลนด์สไลด์ครับโดยที่แลนด์สไลด์เนี่ยโดยความหมายตรงตัวหมายถึงการที่เขาสามารถกวาดที่นั่งในสภาสสไปได้มากกว่า 50% เนาะเพราะฉะนั้นผมจะเอาความเป็นไปได้ที่มันอาจจะเกิดขึ้นเนี่ยมาสรุปให้คุณผู้ชมฟังอยู่3กรณีด้วยกันกรณีแรกเนี่ยคือพรรคพานแดงได้รับแลนด์สไลด์ซึ่งแปลว่าพรรคของเขาจะมีที่นั่งในสภาสสมากกว่า250ที่นั่งแบ่งออกเป็นเคสหนึ่งถ้าสวทั้งหมด no vote พรรคพานแดงจะสามารถตั้งรัฐบาลได้เพียงพรรคเดียวถือครองพื้นที่ส่วนใหญ่ในสภาและอาจจะเกิดวัฒกรรมเดิมที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วเผด็จการรัฐสภาส่วนเคสที่2ถ้าพรรคพานแดงอยากจะตั้งรัฐบาลได้ด้วยพรรคการเมืองเดียวแล้วก็โนสนโนแคร์พรรคอื่นแล้วปรากฏว่าสวโหวตค้านไปให้กับพรรคที่มีเสียงส่วนน้อยในสภาสสสิ่งที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นได้อีก3กรณีย่อยครับคือ1ยุบสภาแล้วเลือกตั้งใหม่2ซื้องูเห่ามาเพื่อทำให้พรรคการเมืองที่ตั้งรัฐบาลเนี่ยมีที่นั่งในสภาสสมากกว่ากึ่งหนึ่งเพื่อที่จะทำให้การลงมติอะไรต่างๆจะสามารถเกิดขึ้นได้อย่างสะดวกและ3เขาอาจจะรัฐประหารตัวเองแล้วก็เกิดขึ้นมาเหมือนคณะรสช.คณะคสช.อะไรต่างๆนานาที่เรียนในหนังสือประวัติศาสตร์ผมขอเรียกทั้ง3เคสนี้รวมกันไว้ว่าทางตันความเป็นไปได้ที่2สำหรับซีนาริโอถ้าแลนด์สไลด์แล้วจะเป็นอย่างไรต่อคือถ้าพรรคพานแดงร่วมรัฐบาลกับพรรคฝ่ายค้านในรัฐบาลปี62ถ้ารวมกันแล้วเนี่ยได้ที่นั่งในสภาสสมากกว่า375ที่นั่งแปลว่าพรรคอื่นๆที่พรรคพานแดงจะต้องไปหามาเนี่ยจะต้องมีที่นั่งอย่างน้อยประมาณสัก125ที่นั่งแล้วพรรคพานแดงก็จะได้จัดตั้งรัฐบาลผสมจากฝ่ายค้านในปี62มาเป็นฝ่ายรัฐบาลในปี66แบบยกมาทั้งชุดหรือถ้าพรรคพานแดงกับพรรคฝ่ายค้านทั้งหมดไม่สามารถรวมเสียงกันได้เกิน375เสียงก็อาจจะเกิดทางตันขึ้นอีกครั้งหนึ่งครับซีนาริโอที่3หรือซีนาริโอที่อาจจะเป็นไปได้มากที่สุดถ้าสมมติว่าพรรคพานแดงเกิดแลนด์สไลด์คือพรรคพานแดงร่วมรัฐบาลกับพรรคฝ่ายค้านทั้งหมดในปี62ยกเว้นพรรคไก่ส้มและร่วมรัฐบาลเพิ่มเติมกับพรรคสำเภาน้ำเงินและพรรคพานปราเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเชื่อกันว่าสวที่มีทั้งหมด250คนจะมากับพรรคพานปราทั้งหมด125คนบวกกับพรรคพานแดงที่มีสสอยู่แล้ว250คนกับพรรคฝ่ายค้านที่เหลือที่กล่าวถึงเมื่อสักครู่นี้รวมทั้งหมดชนะแน่ๆยังไงก็จัดตั้งรัฐบาลได้แต่ถ้าพรรคพานแดงไม่แลนด์สไลด์ผมจะมีอีก2ช่วงคะแนนมานำเสนอถึงความเป็นไปได้ที่อาจจะเกิดขึ้นช่วงคะแนนอีก1ช่วงคะแนนที่เราจะพูดถึงคือช่วงคะแนน 40-50% ไม่แลนด์สไลด์แต่เชื่อว่าคะแนนเท่านี้
คือพรรคการเมืองที่ถือที่นั่งสสมากที่สุดในสภาผมแบ่งออกเป็นอีก2ซีนาริโอย่อยก็คือ1เขายอมที่จะร่วมกับพรรคไก่ส้มซึ่งนั่นก็จะทำให้เขาอาจจะไม่สามารถร่วมรัฐบาลกับพรรครัฐบาลทั้งหมดในปี62ได้ถ้าสมมุติว่าพรรคพันแดงพรรคไก่ส้มและพรรคที่ไก่ส้มโอเครวมกันทั้งหมดเกิน375ที่นั่งก็สามารถจัดตั้งรัฐบาลผสมได้อันนี้อาจจะเป็น idealistic หรือว่าช้อยในอุดมคติของใครหลายๆคนเพราะว่ามันดูเป็นส่วนผสมที่ค่อนข้างจะลงตัวสำหรับการเลือกตั้งในปี66นี้หรือซีนาริโอที่2ก็คือการไม่เอาพรรคไก่ส้มถ้าไม่เอาพรรคไก่ส้มแล้วนั่นก็แปลว่าพรรคพันแดงจะสามารถร่วมรัฐบาลได้เกือบทั้งหมดในสภายกเว้นพรรคเรือปลาและพรรคปลาฟ้าและช่วงคะแนนช่วงสุดท้ายคือ30-40 คะแนนมันก็แปลว่าพรรคพันแดงก็ถือเสียงสสค่อนข้างมากในสภาเช่นกันแต่มันจะมากพอที่จะสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้หรือเปล่ามันก็ไม่แน่ใจมันก็จะแบ่งออกเป็นซีนาริโอ1ถ้าพรรคผ่านปลาพรรคเรือปลาพรรคสำเภาน้ำเงินและพรรคปลาฟ้ารวมที่นั่งสสกันได้เกิน125แปลว่าเขาชนะโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีและได้จัดตั้งรัฐบาลแต่ว่าเขาจะเป็นพรรคที่มีเสียงส่วนน้อยในสภาสสเกิดสิ่งที่เรียกว่าทางตันอีกครั้งครับแล้วก็ซีนาริโอสุดท้ายก็คือถ้าสมมุติว่าพรรคที่ว่ากันเมื่อสักครู่นี้รวมที่นั่งสสกันไม่เกิน125ที่นั่งก็แปลว่าเขาไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้แม้ว่าสวจะเทคะแนนโหวตให้เขาทั้งหมดก็ตามแต่เขาก็ยังไม่ชนะการโหวตเลือกนายกแต่อย่างไรก็ตามการที่พรรคพันแดงมีคะแนนเพียง 30-40% เนี่ยมันก็จะทำให้การเลือกว่าใครตัวแทนจากพรรคไหนจะเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นไปด้วยยากขึ้นเราอาจจะพบกับรัฐบาลผสมที่เรียกได้ว่าเป็นประชาธิปไตยที่สุดในประวัติศาสตร์ของประเทศไทยเลยก็ว่าได้ครับทั้งนี้เนี่ยพรรคการเมืองที่เราพูดถึงเนี่ยก็จะโฟกัสไปกับแค่พรรคใหญ่ๆหรือพรรคที่มีพื้นที่สื่อค่อนข้างมากหลังจากนี้จริงๆแล้วความเป็นไปได้ที่สามารถเกิดขึ้นเนี่ยมีได้เป็นล้านๆแบบเลยแต่สิ่งที่ผมกำลังจะพูดนี้มันคือการให้คุณเห็นภาพมากขึ้นว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดพรรคพันแดงเกิดแลนด์สไลด์และนี่คือทั้งหมดของ The Overclaim ในวันนี้ขอให้คุณผู้ชมพบกับวันที่ดีราตรีสวัสดิ์ฝันดีหรือไม่ฝันเลยจะดีกว่าสวัสดีครับ